ค่ะยโสธรฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเป็นเวลานานครอบคลุม4อำเภอก็คืออำเภอเมืองทรายมูลกุดชุมแล้วก็คำเขื่อนแก้วส่งผลให้น้ำท่วมขังถนนหลายสายทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเขตเทศบาลระดับน้ำขณะนี้สูง 30-50 เซนติเมตรได้แก่ถนนรัฐเขตตั้งแต่3แยกด้านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดถึง4แยกตลาดใหม่น้ำระบายไม่ทันค่ะรวมไปถึงบริเวณรอบนอกเดิมมีน้ำขังอยู่แล้วทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มมาขึ้นอีกอย่างไรก็ตามฝนตกในครั้งนี้ส่งผลดีกับนาข้าวของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วงค่ะและข้าวที่กำลังตั้งท้องตอนนี้ออกรวงฟื้นตัวแล้วค่ะและ